เด็กน้อยถูกปลาใหญ่ในแม่น้ำคงคากลืนกินแล้วไม่ตายมีอายุยืนถึง160 ปีพระภากุลเถระ สวัสดีค่ะ วันนี้แสงธรรมนำใจนำประวัติอันน่าอัศจรรย์ของพระภากุลเถระมาเล่าให้ฟังค่ะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรไปรับฟังกันค่ะพระภากุละเกิดในวรรณแพทย์ตระกูลคหบดีในเมืองโกสัมพีที่ได้ชื่อว่าภากุละเพราะชีวิตของท่านเจริญเติบโตในตระกูลเศรษฐีสองตระกูลภาแปลว่าสองกุละแปลว่าตระกูลประวัติของท่านพระภากุละมีดังต่อไปนี้ค่ะเมื่อท่านคลอดออกจากครรภ์ของมารดาได้5 วันบิดามารดารวมทั้งวงศาคณาญาติได้จัดพิธีมงคลโกนผมไฟและตั้งชื่อให้ท่านและมีความเชื่อกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษว่าถ้านำเด็กที่เกิดใหม่ไปอาบน้ำในแม่น้ำคงคาแล้วจะทำให้เป็นคนไม่มีโรคเบียดเบียนและมีอายุยืนยาวพี่เลี้ยงนางนมทั้งหลายจึงได้นำท่านไปอาบน้ำในแม่น้ำคงคาซึ่งนับถือกันว่าเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อนั้นขณะที่พี่เลี้ยงกำลังอาบน้ำให้ท่านอยู่นั้นมีปลาใหญ่ตัวหนึ่งแหวกว่ายมาตามกระแสน้ำเมื่อมันเห็นท่านแล้วคิดว่าเป็นก้อนเนื้อจึงฮุบท่านไปเป็นอาหารแล้วกลืนลงท้องอาจเป็นเพราะท่านมีบุญญานุภาพมากแม้จะถูกอยู่ในท้องของปลาก็มิได้รับความทุกข์ร้อนแต่ประการใดเป็นเสมือนว่านอนอยู่ในสถานที่อันสุขสบายส่วนปลานั้นก็ไม่สามารถจะย่อยอาหารชิ้นนั้นได้จึงมีอาการเร่าร้อนทุรนทุรายกระเสือกกระสนแหวกว่ายไปตามกระแสน้ำจนถูกชาวประมงจับได้และขาดใจตายในเวลาต่อมาเนื่องจากเป็นปลาตัวใหญ่ชาวประมงจึงพร้อมใจกันนำออกเร่ขายเพื่อนำเงินมาแบ่งกันชาวประมงเหล่านั้นช่วยกันนำปลาออกเร่ขายทั้งในหมู่บ้านและในตลาดก็ไม่มีใครสามารถจะจ่ายเงินเป็นค่าซื้อปลาได้ขณะนั้นภริยาเศรษฐีในเมืองพาราณสีผ่านมาพบจึงได้ซื้อปลานั้นไว้ด้วยหวังจะนำไปแจกจ่ายให้แก่บริวารและเมื่อให้จัดการชำแหละท้องปลาแล้วสิ่งที่ปรากฏแก่สายตาของทุกคนก็คือเด็กทารกที่ยังมีชีวิตอยู่ทุกคนเมื่อหายตกตะลึงแล้วก็อุ้มเด็กออกจากท้องปลาชำระร่างกายให้สะอาดแล้วเด็กทารกนั้นเป็นผู้มีผิวพรรณผ่องใสน่ารักภริยาเศรษฐีดีใจสุดประมาณเพราะตนเองก็ยังไม่มีบุตรจึงพูดขึ้นด้วยเสียงอันดังในท่ามกลางฝูงชนว่าเราได้บุตรแล้วและได้รับเลี้ยงทารกนั้นเป็นอย่างดีประดุจบุตรแท้ๆในอุทธรของตนเองข่าวการที่เศรษฐีในเมืองพาราณสีได้เด็กจากท้องปลาแพร่สะพัดไปทั่วอย่างรวดเร็วฝ่ายมารดาบิดาที่แท้จริงของเด็กนั้นอยู่ที่เมืองโกสัมพีได้ทราบข่าวจึงรีบเดินทางมาพบเศรษฐีเมืองพาราณสีทันทีได้สอบถามเรื่องราวโดยตลอดแล้วจึงกล่าวว่านั่นคือบุตรของเราพร้อมกับชี้แจงแสดงหลักฐานเล่าเรื่องราวความเป็นมาโดยละเอียดแล้วเจรจาขอเด็กนั้นคืนฝ่ายเศรษฐีเมืองพาราณสีแม้จะทราบความจริงนั้นแล้วก็ไม่ยอมให้คืนเพราะถือว่าตนก็ได้มาด้วยความชอบธรรมอีกทั้งมีความรักความผูกพันในตัวเด็กซึ่งเปรียบเสมือนลูกที่แท้จริงของตนทั้งสองฝ่ายไม่สามารถตกลงกันได้จึงพากันไปกราบทูลพระเจ้าพาราณสีเพื่อให้ทรงช่วยตัดสินคดีความให้พระเจ้าพาราณสีได้ทรงสอบสวนทวนความทราบเรื่องโดยตลอดแล้วทรงพิจารณาวินิจฉัยให้ความเป็นธรรมแก่ทั้งสองฝ่ายด้วยการตัดสินให้ทั้งสองตระกูลมีสิทธิ์ในตัวเด็กทารกนั้นเท่าเทียมกันให้ทั้งสองฝ่ายผลัดกันเลี้ยงดูสุดแต่จะตกลงกำหนดระยะเวลาตามความพอใจของทั้งสองฝ่ายด้วยเหตุนี้ท่านจึงได้นามว่าภากุละแปลว่าคนสองตระกูลเพราะท่านเจริญเติบโตในตระกูลเศรษฐีทั้งสองตระกูลละครึ่งปีท่านมีชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขตามวิถีชีวิตคฤหัสถ์ด้วยความอุปถัมภ์บำรุงของตระกูลทั้งสองนั้นจวบจนอายุถึง80 ปีการเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา
ของพระภากุลเถระ สมัยหนึ่ง เมื่อพระบรมศาสดาเสด็จอุบัติขึ้นในโลก ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เที่ยวประกาศหลักธรรมคำสั่งสอน ให้ประชาชนได้บรรลุมรรคผล ตามอำนาจวาสนาบารมีของตน เสด็จมาถึงยังเมืองสาวัตถีภากุละพร้อมด้วยบริวารได้มีโอกาสเข้าเฝ้า และรับฟังพระธรรมเทศนา เกิดศรัทธาเลื่อมใส ตั้งใจอุทิศชีวิตเพื่อพระพุทธศาสนา จึงกราบทูลขอบรรพชาอุปสมบท เมื่อท่านได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ท่านได้ช่วยแบ่งเบาภาระทางพระพุทธศาสนา ในการอบรมสั่งสอนพุทธบริษัท และท่านเป็นผู้ปฏิบัติเคร่งครัดในธุดงค์ข้อในสัชชิกธุดงค์คือการสมาทานธุดงค์ด้วยการอยู่ในอิริยาบถ3คือ ยืน เดิน และนั่งเท่านั้น ไม่นอน และการสมาทานธุดงค์ด้วยการอยู่ป่าเป็นวัด ดังจะเป็นได้ว่า ตั้งแต่ท่านบวชมานั้น ท่านไม่เคยจำพรรษาในบ้านเลย นอกจากนี้ ท่านยังเป็นผู้ที่ไม่มีโรคเบียดเบียน ไม่เคยให้หมอรักษาพยาบาล ไม่เคยฉันแม้แต่ผลสมอ อันเป็นยาสมุนไพรแม้แต่เพียงผลเดียว เพราะว่าท่านไม่มีโรคใดเลยนั่นเอง ทั้งนี้เป็นเพราะด้วยอานิสงส์แห่งการสร้าง เวทกุฏิหรือส้วม และการถวายยา เป็นทานแก่พระสงฆ์ เหตุการณ์ที่แสดงว่า ท่านเป็นผู้อายุยืนยาวนั้น ได้มีเรื่องกล่าวไว้ครั้งหนึ่ง เมื่อพระภากุลเถระพักอาศัยที่เวฬุวันมหาวิหาร เมืองราชคฤห์ขณะนั้นมีนักบวชชีเปลือยท่านหนึ่ง ชื่อว่ากัสสปะ ซึ่งเป็นเพื่อนเก่าของท่าน เมื่อสมัยที่ยังเป็นคฤหัสถ์ได้มาเยี่ยมเยือนและได้สนทนาไต่ถามพระเถระว่า ท่านภากุละท่านบวชมาได้กี่ปีแล้ว กัสสปะอาตมาบวชมาได้80 ปีแล้ว ท่านภากุละตลอดระยะเวลา80 ปีที่ท่านบวชมานั้น ท่านมีความเกี่ยวข้องกับโลกียธรรมกี่ครั้ง ท่านกัสสปะ อันที่จริงท่านควรถามอาตมาว่า ตลอดระยะเวลา80 ปีนั้นกามสัญญาคือ ความใฝ่ใจในทางกามารมณ์เกิดขึ้นแก่ท่านกี่หนแล้ว กัสสปะ ตั้งแต่อาตมาบวชมาได้80 ปีแล้วนี้อาตมามีความรู้สึกว่ากามสัญญาที่ว่านั้นไม่เกิดขึ้นแก่อาตมาเลย กัสสปะได้ฟังคำของพระเถระแล้วกล่าวว่า เรื่องนี้น่าอัศจรรย์จริงๆ และได้สนทนาไต่ถามในข้อธรรมต่างๆ จากพระเถระจนหมดสิ้นข้อสงสัยแล้ว ในที่สุดก็เกิดศรัทธา ขอบวชในพระพุทธศาสนา และได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์อีกรูปหนึ่ง ด้วยความที่ท่านเป็นผู้ไม่มีโรคภัยเบียดเบียน เป็นเหตุให้ท่านมีอายุยืนยาวดังกล่าวมานี้ พระบรมศาสดาจึงทรงยกย่องท่านในตำแหน่งเอตทัค เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในทางผู้ไม่มีโรคาพาธ จบแล้วค่ะ เรื่องเล่าในสมัยพุทธกาล เด็กน้อยถูกปลาใหญ่ในแม่น้ำคงคากลืนกิน แล้วไม่ตาย จนมาเป็นพระภากุลเถระ ผู้ไม่มีโรคาพาธ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ